ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะไปเที่ยว No Hotel นะคะก็ไปกินผลไม้แล้วก็ไปเดินชายทะเลทริปของเราชื่อว่า Nemo and Nino Trip ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางไปกินข้าวเช้านะคะไปเลยโอเคครับตอนนี้เราก็จะไปแล้วนะคะตอนนี้เราเปิดแอร์เปิดอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวเช้ากันก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายแล้วก็เล่นของเล่นรอนะคะใช่ครับบ๊ายบายเดี๋ยวดูคลิปหน้านะคะบ๊ายบายก็กำลังทานอาหารเช้าอยู่นี่อเมริกันเบรคฟาสต์กับไข่เจียวที่ไหนร้อนอ่ะ อร่อยไหม นี่นะครับนี่เราก็กินข้าวเสร็จแล้วที่อะไรนะโรงแรม S2 แล้วนะคะแล้วก็มันก็จะออกเดินทางใช่ตอนนี้ขอเล่นรอก่อนนะคะไม่ได้เปิดแอร์ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันอยู่นะคะระหว่างเดินทางเราก็จะมาร้องเพลงกันก่อน3 2 1บ่แงนนานวันละได้เลยใจนานรอแห่ลงงานก็ได้ใจนั่งในบ่ได้เฮ็ดนี่ก็ได้เฮ็ดนี่ก็ได้เจ้าข้าบามัวสานแล้วก็จะมาถึงสวนผลไม้ที่ระยองนะคะ ชื่ออะไรลูกชื่อ ไกลมากเลยค่ะ ชื่อสวนสุพัฒน์แลนด์นะคะ สุพัฒน์คาแลนด์ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นที่ของสวนผลไม้ค่ะ เราต้องไปดูข้างหน้าดูเกี้ยงยังอะเกี้ยงยังตอนนี้นะคะเราก็จะมาซื้อตั๋วเข้าที่สวนผลไม้นะคะคือทับทิมจันทร์นะครับอันนี้ก็ออกทุก4 ฤดูนะฮะนี่ค่ะเป็นทุเรียนแล้วก็จะมีอาหารหลายอย่างผลไม้ไฮไลท์คือผลไม้แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยนี่ทั้งหมดเลยค่ะนี่เราก็กินอย่างอร่อยเลยนะคะเดี๋ยวอร่อยมากทุเรียนนะคะนี่มากเลยค่ะตัวเองอ้วกออกมาแล้วก็กินต่ออะไรเงี้ยก็ยังมีจุดนี้ก็นักท่องเที่ยวก็สามารถมานั่งเล่นนะครับมาถ่ายรูปเดินเล่นเดินย่อยนอนเล่นกันตอนนี้เราก็เที่ยวสวนผลไม้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปที่โรงแรม No Hotel นะคะNo Hotel นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรม No Hotel นะคะเราก็กำลังจะขึ้นห้องค่ะขึ้นลิฟต์เลยค่ะไปนะคะเราก็ถึงห้องของเราแล้วค่ะนี่นะคะเตียงนอน2 เตียงแล้วก็รูปดอกไม้นี่ทีวีแล้วก็เพื่อโต๊ะเครื่องแป้งนะคะนี่ออดนี่นะคะเราก็จะว่ายน้ำกันค่ะทำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวเนมูจะไปรถสไลเดอร์นะคะก่อนอื่นเราต้องขึ้นก่อนคือเนมูก็ถึงสไลเดอร์แล้วค่ะโอ้ยต้องเดินวนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเนมูเราจะไป
ที่ไหน ที่โรงแรมโนวอนีสแควร์ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ต้องกลับบ้านแล้วค่ะอยากอยู่อีกอะค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เราก็มีคำถามให้เพื่อนๆโรงแรมนี้ชื่อว่าอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ